กระต่ายพันนิพาอวดภาพแรกเกิดลูกชายตั้งชื่อน้องเพลินเพลงภายหลังการตั้งโต๊ะแถลงข่าวของนักร้องลูกทุ่งสาวกระต่ายพันนิพาได้ควงคู่ผู้จัดการส่วนตัวอาจารย์ไพบูลย์แสงเดือนออกมายอมรับถึงสถานะว่าเป็นสามีภรรยากันจริงตามที่ข่าวเสนอไปแล้วนั้นล่าสุดกระต่ายพันนิพาได้ออกมาโพสต์รูปเป็นภาพแรกเกิดลูกชายพร้อมเฉลยชื่อที่ตั้งให้ไว้โดยระบุว่าเด็กชายเพลินเพลงพินแสงเดือนวันที่17มิถุนายน2564เวลา 12:19 นน้ำหนักแรกเกิด 2.94 กิโลกรัมแข็งแรงครับเกิดมาจากความรักและความตั้งใจของป้าป๋าและหมาม้านะครับม้าจำวันที่คลอดเพลินเพลงได้เลยม้าร้องไห้ม้าดีใจมากม้าลืมความเจ็บปวดม้าอยากเจอหน้าเพลินเพลงที่สุดป้าก็คอยนั่งให้กำลังใจม้าอยู่ข้างๆตลอดเวลาป้ากับม้ารักเพลินเพลงที่สุดไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าครอบครัวของเราเราจะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแฮชแท็กเพลินเพลงขอฝากตัวกับพี่ๆ FC ของม้าและป้าด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ